จิ๊ก30 กรัมก่อนนะครับน้ำไม่ลึกนะครับประมาณ25 เมตรแต่ว่าค่อนข้างจะแรงนะครับน้ำแรงมากเนี่ยดูนะครับหมายแรก